เกียรติภูมิของสุพโลอยู่ในมือของเธอแล้วนะนายอักเมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเกินคาดของพี่มากๆนะครับเพราะว่าพี่รู้ว่าปราบเขามีนิยายเรื่องนี้ออกมาใหม่แล้วเราก็ซื้อมาอ่านนะฮะแล้วก็อ่านแล้วก็เฮ้ยอยากทำชอบเรื่องนี้จังเลยคือตั้งแต่ชื่อเรามันจะรู้สึก question นะว่าเอ๊ะชื่อมันคืออะไรอยากค้นหาตั้งแต่แรกแล้วพอเราได้อ่านเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคือนักเขียนก็มีชื่อเสียงโด่งดังใช่ไหมคะแล้วผลงานเขียนของเขาเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าส่วนตัวนะครับก็ชอบความที่แบบว่ามีความลึกลับซับซ้อนมีความการเมืองมีการตั้งคำถามกับสังคมนะติดต่อไปสำนักพิมพ์เขาบอกอ๋อมีคนซื้อไปแล้วค่ะมีคนซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วแต่ช่วงนั้นเนี่ยก็กำลังแบบปั้นโปรเจกต์กันเอามาขายที่ GMMTV ด้วยนะฮะวันนั้นก็หอบโปรเจกต์เข้ามาคุยกับพี่ออฟนะฮะแล้วพี่ออฟก็ยื่นหนังสือนี้ให้พี่ก๊อฟมีออฟมีโปรเจกต์อยากให้น่าจะเหมาะกับพี่ก๊อฟก็เลยยื่นคาดมาให้พี่ก็เฮ้ย นี่มันคือสิ่งที่เราอยากทำมันเป็นหนังสือที่เราอ่านแล้วเราก็ชอบแล้วเราอยากเห็นมันเป็นซีรีส์คือว่ามันพูดถึงความเชื่อมันพูดถึงตัวตนของเราซึ่งแน่นอนนะเราก็มีเราทุกคนต่างมีประสบการณ์ร่วมที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเชื่อถือยึดถือนะทั้งที่เป็นความเชื่อของคนที่มาครอบให้เราเชื่อหรือความเชื่อในตัวของเราเองเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่แล้ววันหนึ่งเมื่อเราค้นพบว่าเฮ้ยไอ้ความเชื่อที่เราเคยเชื่อเคยยึดถือเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไปแล้วตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าไอ้ที่เราเชื่อว่าตัวเราเป็นตัวเราเนี่ยเราเป็นตัวเราจริงหรือเปล่ามันเลยรู้สึกว่าเราอยากทำซีรีส์เรื่องนี้กูเป็นสารวัตรนักเรียนกูมีหน้าที่ทำให้ทุกคนที่นี่ทำตามกฎเธอเรียนหนังสือเธอต้องยึดตามตำราแล้วการศึกษาที่ดีก็ควรมีไว้เพื่อเปิดกว้างเพื่อการต่อยอดมันก็คือเป็นตัวละคร2ตัวละครที่มีอุดมการณ์มีความเชื่อที่มันแตกต่างกันแล้วแน่นอนว่าพอมันมาเจอกันเนี่ยมันมีเป้าหมายกันคนละแบบมันก็ปะทะกันใช่ไหมคะเมื่อเกิดการปะทะกันเนี่ยมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าเป็นการเติบโตและเรียนรู้ของทั้งสองคนนะครับในการที่เราจะเปิดตัวเองเปิดรับความคิดเปิดรับความเชื่อที่ตัวเองอาจจะไม่เคยเชื่อหรือไม่ได้เป็นแบบนี้มาก่อนมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมปลายนี่แหละค่ะเฟิร์สมองว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องอุดมการณ์ก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องการยอมรับตัวเองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเฟิร์สเวทให้เรื่องการยอมรับตัวเองเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าเพราะว่าตัวละครอักมันเป็นตัวละครที่ถูกปลูกฝังวัฒนธรรมความถูกต้องแบบล้าหลังมาใส่ตัวแล้วจนตัวอักเนี่ยมันเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ถูกต้องทุกคนต้องทำตามกฎการแต่งชุดนักเรียนคือสิ่งที่ถูกต้องการไม่ใส่เครื่องประดับการไม่เล่นโทรศัพท์ในโรงเรียนคือสิ่งที่ถูกจนกระทั่งอายันเข้ามาในโรงเรียนอายันเป็นตัวละครที่ค่อยๆคลายให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่าแต่ไม่ใช่การยัดเยียดนะครับมันคือการค่อยๆคลายตะเข็บแบบค่อยๆคลายเพื่อให้เราตั้งคำถามว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกต้องหรือเปล่าอย่าปล่อยเรื่องบานปลายไปมากกว่านี้ครับอาจารย์เธอคงไม่ลืมคาแรคเตอร์ของอักจะเป็นคนที่นิ่งแต่เก็บความรู้สึกครับเป็นเหมือนฟีลแบบว่าเขาเป็นคนที่ไม่แสดงออกว่าเขารู้สึกอะไรเขาเป็นคนที่ไม่แสดงออกว่าเขาโอเคหรือไม่โอเคเขาจะเป็นคนนิ่งๆเรียบๆที่ดูภายนอกแล้วจะดูเหมือนคนตึงแต่จริงๆแล้วข้างในเขาซ่อนอะไรไว้มากมายครับในโรงเรียนอักจะเป็นประธานชมรมสารวัตรนักเรียนครับก็คือมีหน้าที่ทำให้ทุกคนในโรงเรียนเนี่ยทำตัวอยู่ในกฎของระเบียบกฎระเบียบของโรงเรียนครับเลเวลประมาณคอนทราสต์จากตัวเฟิร์ส100%ครับคือถ้าสมมุติว่าเฟิร์สเล่นแบบดีๆอย่างนี้อยู่อักจะเป็นคนที่นิ่งไม่แสดงออกว่ารู้สึกอะไรเลยเป็นแบบอีกหนึ่งตัวที่คอนทราสต์กับเฟิร์สแบบชัดเจนครับสิ่งที่เหมือนกันระหว่างอักกับเฟิร์สเหรอครับเฟิร์สคิดว่ามันเป็นเรื่องของข้างในมากกว่าเอาเธอครับข้างในที่ว่าหมายถึงว่าเก็บความรู้สึก
เก็บทุกอย่างไว้กับตัวรอวันที่มันจะระเบิดออกไปทีเดียวหมายถึงว่าแบบรู้สึกดีก็เก็บรู้สึกแย่ไม่เป็นไรผ่านไปไม่เป็นไรผ่านไป จนวันหนึ่งมันอาจจะแบบโบ้งออกมา คิดว่าส่วนนี้แหละที่เหมือนกันทำให้สามารถลิงก์กับคาแรคเตอร์นี้ได้ครับ ทำงานแล้วนะครับทุกคนเราเลิกเล่นฟูเบนผมนะ ถ้าทุกคนเห็นนะผมว่าทุกคนจะเห็นเป็นพี่เฟิร์สอะขี้เล่นแบบแต่ว่าในเรื่องเนี้ยไม่เลยคาแรคเตอร์จริงๆผมว่าลึกๆพี่เฟิร์สก็ไม่ได้ขี้เล่นขนาดนั้นเขาจะมีความจริงจังอยู่จริงจังในการทำงานจริงจังในแบบในเรื่องของเขาทำการบ้านมาหนักมากแบบเขามีมาตรของสารวัตรนักเรียนนะที่เขาเหมาะสำหรับที่จะคุมคนได้เพราะเขาเป็นเหมือนเป็นเฮดใหญ่เลยของสารวัตรนักเรียนเหมือนเขาแบบเป็นหัวหน้าของนีโอกับ AJ อีกทีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ได้รับเรื่องมาจากอาจารย์ใหญ่อาจารย์ชาดกว่าเฮ้ยเนี่ยต้องดูแลเด็กนะแบบใครที่ทำผิดกฎระเบียบเนี่ยต้องมาแจ้งผมใครประท้วงเนี่ยต้องไปคุมสถานการณ์ให้อยู่ซึ่งพี่เฟิร์สเขาเอาอยู่ผมรู้สึกว่าคาแรคเตอร์เนี่ยเหมาะกับพี่เฟิร์สมากๆ จริงๆมันเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะเฟิร์สอะการแสดงเราไม่เคยติดเลยเวลามันแบบเล่นเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเวลาได้ดูเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเล่นด้วยกันจริงๆก็โอเคมันเป็นคนเก่งมันคือคนเก่งเลยเพราะว่าถ้าคู่รับส่งเราส่งไม่ดีเราก็อาจจะเล่นออกมาได้ไม่ดีเหมือนกันมึงจะไม่อยู่ใช่ปะเรื่องนี้ก็ต้องชื่นชมเฟิร์สครับเวลาถ่ายเสร็จอะไรเงี้ยเฟิร์สมันก็จะเป็นคนที่แบบปามึงไปดูมอนิเตอร์กันไปเช็คอะไรเงี้ยปกติเขาตังไม่ใช่คนที่แบบเดินไปเช็คอยู่แล้วแบบไม่เลยไม่เคยเลยเราเล่นเสร็จเราโอเคเราไม่เดินไปดูใช่เวลาแต่พอได้ทำงานกับเฟิร์สเนี่ยมันก็จะเป็นคนชวนเราเข้าไปดู คือหลบแล้วนี่นี่เขานี่ขอทางถูกไหมแต่เราคือสั่งให้คือหลบไปมาร์คที่บอกเลยนะเด็กๆนะเนี่ยดูขายาวแล้วดูนักวิ่งแล้วอันแรกแบบแปะแล้วก็ฝักแขนอุ้ย แปดเลยจ้า อ่ะ เดี๋ยวใช้เลยนะ ไหวไหม ไปครับไป ขอให้ทีเดียวผ่าน มึงตามกูมาทุกที่อย่างเงี้ยมึงแอบชอบกูเหรอสำหรับนักเรียนเขาตั้งรับบทเป็นอายันครับอายันจะเป็นคนที่ดูลึกลับครับดูลึกลับดูซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่จะเป็นคนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่แบบเขาคิดว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะไม่เชื่อในสิ่งที่มันไม่มีเหตุผลไม่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็เป็นคนที่สู้คนเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน นี่นะครับคิวลงไหมนะแอนแอคชั่น ไอ้ผู้ป่วย มึงไม่มีสิทธิ์พูดจาถึงเขาแบบนี้นะเว้ย แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาพูดถึงกฎของสมรแบบนี้ไอ้พวกครับอายันเป็นนักเรียนชั้นม .6 ครับเพิ่งย้ายเข้ามาเรียนที่สุพรรณเป็นโรงเรียนที่อักอยู่ก็เขาเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเข้ามาตามหาความจริงเข้ามาสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการตายของน้าเขาเป็นเหมือนตัวที่เข้ามาเปลี่ยนกรอบความคิดของอุดมการณ์อีกอุดมการณ์หนึ่งผมมาที่นี่แล้วนะครับพวกมันจะต้องชดใช้กูไปตามเด็กใหม่มาแม่งทำตัวโคตรมีพิรุธเลย ตื่นเต้นมากครับตอนได้รับบทมาตอนแรกอ่ะได้รู้ว่าแบบเราต้องเล่นเป็นตัวเนี้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นอยากเล่นเพราะรู้สึกว่ามันมีความยากแล้วก็ท้าทายใช่แต่พอได้มาเล่นกับเวิร์กช็อปอะไรจริงๆอ่ะมันมีความน่ากลัว ครับใช่แต่ตอนนี้เราก็ปรับตัวได้แล้วแหละครับเราชินกับตัวละครนี้แล้วแล้วพี่เข้าตังเล่นเก่งมากผมรู้สึกว่าพี่เข้าตังอ่ะเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกคนหนึ่งเลยอ่ะในการแบบ acting การรับ reaction การส่งอารมณ์มาให้ผมอ่ะผมรับได้หมดเลยว่าพี่เขารู้สึกจริงเข้าตังเนี่ยคือเขาถนัดดราม่าเขาเล่นน้ำตาได้แบบเก่งมาก
เราสามารถเลื่อนน้ำตาไหลทีละข้างได้ด้วยรู้สึกว่าเป็นสกิลที่เทพมากเหมือนกัน เราก็อึ้งเหมือนกัน คือพื้นฐานเขาตังเท่าที่เฟิร์สเห็นนะเป็นคนที่เล่นดีอยู่แล้ว แต่พอมาเจอกับตัวครับ โอ้โห10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ ได้เข้าซีนด้วยกันได้เข้าซีนที่มันต้องรับและส่งกันจริงๆเฟิร์สรู้สึกว่าอิมแพกมากเข้าตังเป็นคนที่ส่งอารมณ์ให้เฟิร์สดีมากคือเป็นสมมุติเป็นซีนที่เข้าตังต้องดราม่าคือเข้าตังเองเวลามีบทดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วมันไม่ค่อยจำเป็นต้องให้เฟิร์สยื่นมือเข้าไปช่วยเพราะว่ามันสามารถแบบไปได้ด้วยตัวของมันเองแต่สำหรับเฟิร์สอย่างเงี้ยเฟิร์สไม่สามารถไปได้ขนาดนั้นมันยังมีซีนที่เรารู้สึกทัชแล้วรู้สึกไปกับมันได้แต่เช่นเดียวกันมันก็มีซีนที่มันยากที่จะเข้าถึงสิ่งที่มันช่วยเฟิร์สก็คือเข้าตังเพราะว่าเข้าตังเป็นคนที่ส่งอารมณ์ให้เฟิร์สบางครั้งส่งจนเกินนะครับสมมุติเป็นซีนที่เฟิร์สต้องร้องไห้อย่างเงี้ยเข้าตังมันส่งจนเกินคาแรคเตอร์มันจนกลายเป็นเข้าตังที่พยายามอยู่กับเฟิร์สจนโดนพี่กอล์ฟร่วมกับบอกว่าเข้าตังพี่ว่ามันมากไปพี่รู้สึกว่าอันนี้มันคือเข้าตังที่พยายามช่วยเฟิร์สลองลดลงมาให้เป็นอายันดูมันทัดใจมาก โรงเรียนสุพโลเป็นโรงเรียนเอกชนชายล้วนที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ทุกครั้งที่ใกล้จะเกิดสุริยคราสจะเกิดอาถรรพ์กับเด็กสุพรรณโลที่ทำตัวนอกข้อก ไม่เอาเครื่องแบบนักเรียน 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 ไม่เอา ไม่เอา คำสามนั่นอีกแล้วเหรอวะเหมือนตอนแรกเขาเห็นว่าเป็นเราแล้วเขาจะให้เล่นแบบว่าเป็นเวตลกเป็นอะไรอย่างนั้นแต่เราบอกว่าถ้าให้เล่นเวตลกเนี่ยมันจะไปซ้ำกับเรื่องอื่นหรือเปล่า ยืนดูอยู่ตรงหน้ามอนิเตอร์ตอนซีนที่นีโอเล่นอะไรเงี้ยอดพูดไม่ได้สักครั้งว่าแบบนีโอมึงหล่อว่ะ ถั่วพูเนี่ยจะเป็นหัวหน้าห้องคาแรคเตอร์ถ้าสมมติคนมองภายนอกเลยอะถ้าสมมติไม่รู้จักถั่วพูมาก่อนเลยเขาก็น่าจะคิดว่าถั่วพูเป็นคนนิ่งๆ and action เฮ้ยคาร์โลหยุดแค่นี้มึงต้องให้เมียมาช่วยด้วยเหรอวะเฮ้ย เธอวันพรุ่งนี้เราคลาดกันไป